กรุงไทเปกลายเป็นหนึ่งในจุดหมายสำคัญของนักโป๊กเกอร์จากทั่วโลกเมืองแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่จัดการแข่งขันแต่คือสมรภูมิที่รวบรวมผู้เล่นฝีมือดีจากหลากหลายประเทศให้มาประลองกันบนเวทีเดียวกันอย่างเข้มข้นโดยมาตรฐานของสนามแข่งขันที่ได้ระดับสากลทำเลใจกลางเมืองที่สะดวกต่อการเดินทางรวมถึงบรรยากาศการแข่งขันที่เต็มไปด้วยความกดดันและความท้าทายและทัวร์นาเมนต์ที่น่าจับตามองอย่าง Player Series Championship 3 ชิงเงินรางวัลการันตีรวมกว่า 60 ล้านบาท และในรายการ TNT Around the World ครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปติดตามโมเมนต์สำคัญของนักกีฬาไทย ในศึก Player Series Championship ครั้งที่ 3 เต็มไปด้วยทั้งความสนุก ความเข้มข้น และความมันอย่างแน่นอน สวัสดีครับ ผมทอมณภัทรนะครับ และนี่คือรายการเทนตัก High Roller Masters ที่ทุกคนมาแข่งขันกันเพื่อชิงถ้วย 2 ใบนี้ครับ และใครจะเป็นแชมป์เทนตัก High Roller Masters ไปดูกัน มันเป็นที่เทนตัก High Roller Masters เรามันเป็นเด็กเทนตักอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาลงเทนตัก High Roller Masters นะครับ100,000 ไต้หวันดอลลาร์ใส่เสื้อเทนตักทีมสตาร์มาแล้ว นี่คือมีบัฟเลยนะ ก็เลเวล 6 ครับ มีประมาณ 80 Big Blind Let's goมี 1,116,000 ก็ประมาณ 4.5 starting stack หลักแสนไม่ต้องมาคุยกับผม เอาจริง ผมหลักล้าน ชิปเป็นล้านเขาคุยกันค่ะ คิวชิปเท่าไหร่ชิปเท่าไหร่ 200,000ครับพี่ อย่ามาคุย เหยียดพวกชิปน้อย อาจารย์ขอชิปนะครับ ล้อเล่น มันอยู่ที่ปลายทางเว้ยใช่ป่ะ ก็นี่คือเทนตัก High Roller Master นะครับ ลูกหลานเทนตักอย่างเรา มันก็ต้องมาถูกไหม เรานี่ใส่เสื้อเทนตัก ใส่แบชเทนตักทีมสตาร์ก็ต้องไม่ยอม ถ้วยนี้มันต้องกลับบ้าน บ้านของเราก็คือประเทศไทย พี่มะนาวมีชิปเท่าไหร่ครับ 600,000 กว่าค่ะ เยอะนะ เพราะว่า average มัน 370,000 เอง คือเล่นกัน 2 โต๊ะเองวันเนี้ยวนกันไปวนกันมา ดีนะผมไม่อยู่ 24 เพราะว่าโต๊ะ 24 เนี่ย ผมว่าแข่งเลย มีแอนดี้ มีมาเนลฟริตซ์แต่ว่าโต๊ะนี้อาจจะพอเล่นได้ง่ายขึ้นหน่อย แล้วก็ไม่ค่อยโดนแบบ3 bet เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าเล่นได้โอเค แล้วก็วันนี้ก็ฮิตเยอะด้วยครับ พรุ่งนี้จะเล่นกันต่อเวลาเที่ยงครับ จะลุยกันไปจนกว่าจะได้แชมป์เลย ก็คือเป็น 2 day event วันนี้จบวันแรกแล้ว แต่ว่ายังไม่ TM เราแบ็คเล่น 10 เลเวลเราไปต่อ หลังจากที่มีคนตกอันดับที่ 10 ไป ซึ่งก็คือผมเองก็เข้าสู่ Final Table แล้วของเทนตัก High Roller Masters Buy in 100,000 ไต้หวันดอลลาร์ ตอนนี้ Pay out ออกมาเรียบร้อยแล้วที่ 1 ได้ 1,132,000 ไต้หวันดอลลาร์นั่นเองครับ จริงๆ มีคนไทยเหลืออยู่ 2 คนก็คือพี่มะนาวกับพี่เบลนะครับ เรามาเชียร์ 2 คนนี้ให้ได้แชมป์เทนตัก High Roller Master กลับบ้านเรากันครับ ครับผมสวัสดีครับคิวนะครับผมก็วันนี้มาเล่นรายการนี้ตักไฮโรเลอร์นะครับก็
จริงๆอาจตกใจนิดนึงครับเพราะว่ามีดาราเซเลบหลายๆท่านในวงการโปรแกรมเล่นนะเนี่ยบางคนผมก็ติดตามอยู่แล้วคุณแอนดี้เนี่ยแบบเล่นแคชเกมเราจะเห็นอยู่บ่อยๆนะครับผมก็ติดตามอยู่นะครับหลายคนเลยนะครับผมมีแล้วแข่งเฟนเทเบิลอยู่ด้านหลังตอนนี้เป็นรายการแรกเลยเนาะที่เป็นทางการเนาะเทน่าตักแล้วจะสามารถจัดไฮโรลเลอร์ได้เลยแล้วคนสมัครก็ค่อนข้างโอเคนะไม่น่าเกลียดมองเป็นแบบรูปแบบไฮโรลเลอร์ถือว่าเยอะเลยนะครับคนไทยเข้าเฟนเทเบิล2 คนนะครับพี่เบลกับพี่มะนาวนะครับผมฝากเชียร์กันด้วยนะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เข้า Final Table ที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีคนไทยเข้า 2 คนค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ Final Table 9 คนค่ะ แต่ว่า ITM เนี่ย 6 คนก็ยังต้องสู้กันต่อไปค่ะ ตอนนี้มีชิปประมาณ1,500,000ค่ะ น่าจะเป็นชิปลีดอันดับไม่ 2 ก็ 3 ชิปใกล้ๆอันดับ 3 ค่ะ หวังว่าจะรันกูดค่ะ ขอบคุณค่ะ 10 แจ็คซูสเตดนะครับเป็นไพ่ที่ต้องคออยู่แล้วนะครับฟอบค่อนข้างดีนะครับฟอบเปิดมาเป็น9-50นะครับเป็นฟอบที่สามารถหาไวลูได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับของนักกีฬาโป๊กเกอร์จากไทยของเรานะคุณเบลนิรันดร์รัตน์นะเลือกที่จะเช็คออกไปก่อนนะครับและคุณฮอลเลชเหลืองก็เบสออกมาที่ 60,000 ชิปนะครับและคุณเบลนิรันดร์รัตน์เหมือนจะเลือกเลสออกมาเลยนะครับ 125,000 ชิปนะครับบัตรสีดำที่ยื่นออกมาเมื่อกี้เป็นไทม์แบงค์นะครับขอเวลาคิดเพิ่มนะครับคือการที่โดนเลสตรงนี้ก็มันก็ต้องทำให้คิดหนักนิดนึงครับทุกคนว่ามันจะมีไพ่อะไรมาเลสเราได้บ้างครับด้วยสแต็กที่เหลือของคุณเบลนิรันดร์รัตน์มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วมันอาจจะทำให้เหลือบัฟน้อยหรือเปล่านะครับแต่ก็คิดไม่นานนะครับแล้วก็พูดคำว่า all in เทหน้าตักมาเรามาลุ้นดับเบิลอัพแรกของนักกีฬาโป๊กเกอร์ไทยกันนะครับแค่ไม่ A ไม่9นะครับ3เอาท์มีเพียงแค่3เอาท์เท่านั้นนะครับและเทิร์นเปิดออกมาเป็น A ครับโอ้โห3เอาท์นี่แหละนะโป๊กเกอร์มีเพียงแค่3เมาส์เท่านั้นนะครับที่จะทำให้เขาแพ้ได้แต่ว่าก็เป็นอย่างนั้นครับทำอะไรไม่ได้นะครับตอนนี้เหลือ8คนสุดท้ายแล้วมะนาวเมทาวีนะครับพ็อกเก็ต3โอเพนเลสไปที่ 60,000 ชิปนะครับสแตนดาร์ดนะครับแล้วก็นี่ครับทุกคนเรายังไม่ทันเห็นใบเขาเลยนะแต่เขาคอไปแล้วนะครับควรฮันลีนะครับ A9 นะครับ small buy นะครับโอ้โหฟอบนี้ฟอบ10-3-7นะครับทางมะนาวนะตรงนี้พัฒนาจากพ็อกเก็ต3ธรรมดาตอนนี้ติดเป็นเซต3แล้วนะครับและติดเป็นเซต3บนบอร์ดบนฟอบที่มีโพดำ2ตัวแล้วก็ทางควรฮันลีเนี่ยมีโพดำด้วยนะครับและซึ่งเป็น A โพดำด้วยนะครับและเขาใช้ท่านี้อีกแล้วนะครับคือเขาเบสออกมาก่อนเลยนะครับ 40,000 นะทางมะนาวไม่ยอมนะครับมะนาวเลสกลับไป125,000นะครับ125,000 ชิปนะครับโอ้โหแล้วก็ยังคออยู่ด้วยนะเอาเรื่องจัดนะครับมีแบ็กดอร์ฟัดแล้วก็มีแบ็กดอร์สเตทนะครับแล้วใบนี้มันก็เพิ่มกัดช็อตให้ทางควรฮันลีด้วยหรือเปล่านะครับถ้าเป็น8ออกมาที่ริเวอร์เนี่ยจะโดนแซงนะตัดสินใจเช็คนะครับและการเช็คตรงนี้นะครับเปิดโอกาสให้ทางมะนาวเมทาวีได้เลือกไซส์นะครับได้พิจารณาเบ็ดนะครับและเท่าที่ผมเห็นก็คือตั้งออกมาตั้งหนึ่งนะครับก็คือ 325,000 ชิปนะครับค่อนข้างใหญ่นะครับแต่เขาเรียงชิปมาเหมือนว่าเขาอยากจะคอนะครับแต่จะคอไหวจริงๆหรอตรงนี้คอเพื่อซื้อคอเพื่อลุ้นให้ริเวอร์ตกเป็น8ที่เหลืออยู่เพียงแค่4ใบนะครับเพราะว่าถ้าเป็นในความคิดของทางควรฮันลีนะครับเขาจะเห็นเป็น4เอานะครับเขาจะไม่ได้เห็นเป็น3เอาเหมือนที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับและริเวอร์เปิดมาเป็น9นะครับ9ใบนี้นะครับคอมพิวต์ฟัดที่ฟอบนะเพราะว่าแอคชั่นนี้นะฟอบมันเป็นโพดำ2ใบนะครับเป็นฟอบโพดำ2ใบนะครับและทางควรฮันลีคอมาได้2สเตจแบบนี้ผมว่าแฮนด์เนี้ยมันค่อนข้างที่จะเสริมสร้างความลำบากใจให้ทาง
มะนาวสุดๆนะครับนี่ไงและเขารู้ข้อได้เปรียบนี้ไงทางควรฮันรีเพราะว่าเขามี A นะครับเขามีบล็อกเกอร์ A โพดำอยู่1ใบนะครับไซส์400,000 ชิปจากพอร์ต1,100,000 ชิปนะครับจากที่เราเป็นแบบ value ที่ฟอบนะครับพอเจอเทิร์นนี้เจอริเวอร์นี้ไพ่นี้มันกลายเป็นไพ่จับบัฟไปแล้วนะครับออปชันมันคือแบบเป็นไพ่จับบัฟไปแล้วนะครับตอนนี้ใช้ไทม์แบงค์ไปแล้ว3ใบนะครับใบที่4ครับไม่ใช้นะเลือกที่จะคอครับทุกคนพอร์ต1,900,000 ชิปนะครับพอร์ตนี้ไม่ทำมีคิงแล้วทุกคน เอาแล้วพร้อมที่จะจับมันนับหรือเปล่าแล้วคู่คิงเนี่ยพี่คู่คุยพี่ไม่น่ายังแจมเนาะ30 กว่าบิ๊กเพราะฉะนั้นผมว่าสแต็กนี้เนี่ยน่าจะต้องแจมคู่คิงนะครับอุ้ยแล้วแอนดี้แต่ผมว่าแอนดี้หมอบได้นะแล้วคิตตี้อาจจะคอนะ A10 ผมว่าคิตตี้มีเปอร์เซ็นต์คอสูงครับ เพราะว่าแจมมา15บิ๊กเท่านั้นเองเนาะ ใช่ครับ15บิ๊กเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร15บิ๊กเราอาจจะต้องคอ A10 นะเพราะว่ามันยังมีแฮนด์ที่แบบที่พี่มะนาวแจมแล้วเราโดมิเนตอยู่เช่น A9 ซูท A8 ซูท A7 ซูท A6 ซูทไล่ลงมาเลยพี่มะนาวจริงๆแจมถึง A4 A5 ซูทเลยใช่ไหมเพราะกลายเป็นว่าเราจะน่าจะโดมิเนตซัมอุ้ยเอ้ากลายเป็นแอนดี้ครับที่รับว่ะเฮ้ยผมคิดว่า A7 อาจจะหมอบนะกลายเป็น 3 way ครับโอมโหนี่คือทุกอย่างเปลี่ยนครับ ทริปเปิลอัพนะแฮนนี้หุยแต่ว่าคิตตี้มีโพดำมาดิก็ต้องขอให้แอนดี้เบ็ดให้คิตตี้หมอบไปแต่ว่าพอมันไม่มีไซพอร์ตอ่ะผมว่าเขาไม่น่าจะเบ็ดกันนะเขาก็เช็คไปคิงเฮ้ยท็อปเซตว่ะเฮ้ยทุกคนท็อปเซตว่ะแล้วไงต่ออ่ะอุ้ยโอ้คอร์สไปเลยเฮ้ยไม่เป็นไรโพดำได้ตกใจมันโพดำได้ตกใจว่ะเขาคอร์สไปเลยแล้วพี่มะนาวทริปเปิลอัพเลยครับทุกคนพอ2.5 ล้านนะพอร์ตนี้แซงคิตตี้เลยนะพอร์ตนี้แซงคิตตี้เลยแต่ว่าเอาจริงๆต้องดูว่าถูกต้องหรือเปล่าใช่ไหมเฮ้ยโหมีเสียงเชียร์ว่ะมีเสียงเชียร์ครับแอนดี้ใส่นะพ็อกเก็ต9นะครับเอาพ็อกเก็ต9เลือกคอไปแบบนี้สวยมากเลยนะมันจะทำให้คิตตี้ออลอินใส่หรือเปล่าเนี่ยแฮนด์เนี้ยโอ้โหแล้วเป็นทางคิตตี้ออลอินใส่จริงๆนะครับและหลังจากที่คิตตี้ออลอินใส่แอนดี้ก็สแนปคอนะพ็อกเก็ต9นี่แหละครับความใจเย็นที่ทำมาสะสมมาตลอดทั้งวันมันส่งผลแล้วครับทุกคนมันส่งผลแล้วนะครับอันนี้เป็นพ็อกเก็ต9นะครับ All in P Fob กับ A4 s u s t e d นะครับ Fob เปิดออกมาเป็น King 4 King เพิ่มเอานิดนึงนะครับมี4เพิ่มมานะครับมีทั้งหมด5เอานะครับตอนนี้เปอร์เซ็นต์ที่คิตตี้จะกลับมาชนะอยู่ที่ 22% นะครับและเทิร์นเปิดออกมาเป็น5หัวใจนะครับก็ไม่เกี่ยวนะทุกคนยังไม่เกี่ยวนะและลิเวอร์เปิดออกมาเป็น7เรียบร้อยนะครับแฮนนี้เรียบร้อยนะครับเห็นอย่างทุกคนว่าเขาอดทนมาเพื่ออะไรเขาเล่นสบายๆเล่นง่ายๆมาทั้งวันเนี่ยเขาทำเพื่ออะไรเขาทำมาเพื่อจังหวะนี้จังหวะเดียวนะครับและเขาก็เป็นคนที่ทำให้คิตตี้โค้ตกรอบไปด้วยไพ่พ็อกเก็ต9ที่ตัดสินใจคอเข้ามาเฉยๆในตำแหน่ง small buy นะครับแล้วก็เป็นคิตตี้เองที่ออลอินใส่เขาด้วย A4 suited นะครับแฮนนี้ก็คือ maximum value นะครับทุกคน Hi, my name is Kiriko. I'm from Taiwan. First of all, I feel like a lot of fun player at the day one, but the final table actually I surprised many good player. I surprised this female play very tough. I normally not feel like woman can push on me everything. She played very well. Yeah, I think she's gonna make a champion because she hit the quad. Okay. She's lucky, so I hope she win. Yeah. พอเป็นเทนัมแล้วแทบจะมีแอคชั่นกันทุกแฮนด์อ่ะพอแบบเริ่มที่จะได้ปะทะกันทุกแฮนด์นะครับโอ้โหและ A King ครับ66นะครับแฮนด์นี้มีประเด็นได้เลยนะครับโอ้โหแล้วเป็น A King ที่พี่มะนาวเลือกที่จะ all in แล้วเป็นแอนดี้นะครับ snap call นะครับ pocket 6เจอกับ A King นะฟิปนะแฮนด์นี้ฟิปนะแฮนด์นี้ฟิปนะถ้าดูที่เปอร์เซ็นต์การชนะเนี่ยพี่มะนาวจะนำอยู่นิดหน่อยนะพี่มะนาวจะมีโอกาสชนะอยู่ที่ 56% นะครับส่วนแอนดี้เนี่ยมีโอกาสชนะอยู่ที่ 44% นะครับเอาเรื่องนะแฮนด์นี้เป็นแฮนด์ที่แบบตัดสินเกือบที่จะตัดสินทุกอย่างจริงๆนะครับโอ้โหฟอบโอ้โหตกใจหมดวินโดว์การ์ดเปิดเป็น A นะครับแต่รูด6มาด้วยนะครับโคตรมันฟอบนี้โคตรมันโอ้ย
แล้วเทิร์นเปิด A ออกมาอีกเทิร์นเปิด A นี่เขามีเอาเพิ่มนะเขามี4ได้เขามีคิงได้นะครับ9ครับโอ้โหเป็นทางฝั่งของพี่มะนาวนะครับเอาชนะไปได้นะครับในพอร์ตที่ใหญ่ถึง6,500,000ชิปนะครับพอร์ตนี้เปลี่ยนข้างนะครับพอร์ตนี้ชิปลีดเดอร์เปลี่ยนข้างเลยนะครับนี่นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะบรรยากาศการแข่งขันนะครับการเฮดอัพกันนะครับการเฮดอัพก็คือนักโป๊กเกอร์ทั้ง2คนก็จะนั่งกันคนละมุมกันอย่างนี้นะครับทุกคนแฮนนี้ครับมาตาครับแอนดี้มีคิง6ออฟซูสนะครับกับชิปที่เหลืออยู่2,900,000ชิปเลือกที่จะอออินมาเลยอะดิผมว่าจำนวนนี้มันจะเป็นจำนวนที่ทำให้ทางมะนาวเมทาวีเนี่ยคอได้ด้วยปะ14 Big Buy กับ King Jack of Suit ใน Head Up เนี่ยใช่ไหมนี่ไงทุกคนคอนะครับและเป็นแฮนด์โดมิเนตด้วยนะครับพี่มะนาวเมทาวีถือ King Jack นะครับพอเปิดออกมาเป็น King 80นะครับก็ยังคงเหลืออยู่เพียงแค่3เอา3เอานั่นก็คือ6นะครับที่จะทำให้แอนดี้กลับมาชนะได้นะครับโอ้โหเทิร์นเปิดออกมาเป็น3ครับ3เอาเท่าเดิมนะครับลิเวอร์เป็นโอ้โหกองเชียร์เต็มครับลิเวอร์เป็น3แชมเปี้ยนในรายการเทนาตักไฮโรลเลอร์มาสเตอร์ครั้งที่1ตกเป็นของนักกีฬาโป๊กเกอร์จากประเทศไทยชื่อเสียงเรียงนามคุ้นเคยมะนาวเมทาวีสวัสดีค่ะมะนาวเมทาวีค่ะเป็นแชมป์เทนนิสตักไฮโรลเลอร์มาสเตอร์ค่ะเดย์วันก็คือตั้งใจอยู่แล้วว่าจะรีจิสประมาณเลเวล8ค่ะเข้าไปประมาณมี50บิ๊กบายเพราะว่ารู้สึกว่าถนัดเล่นประมาณนั้น starting stack 2,500,000แล้วก็แบ็คประมาณ 600,000 นิดๆแล้วก็มาเล่น day 2ต่อค่ะมีคนแบบตกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็เล่นตามชิป EV ปกติก็ค่อยๆโกยชิปขึ้นมาเรื่อยๆตอนที่เข้าไฟนอลก็คือเป็นชิปอันดับ2ค่ะเราก็มีเล่นผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมีคอแฮนด์ที่ไม่ควรคอแล้วก็พยายามจะเล่นให้เป็นตัวเอง เล่นให้เป็นธรรมชาติค่ะก็มีช่วงหนึ่งที่ชิปตกลงไปอยู่แค่10บิ๊กบายตอนที่เหลือ3คนค่ะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยบัตทอนโอเพนมาแล้วก็เราเป็น small buy มี pocket king เราก็เลยรีแจมไปแล้วก็บิ๊กบายแฟตคอแล้วก็บอททอนก็คอแล้วก็เราทริปเปิลอัพมาจากแฮนนั้นค่ะก็ขึ้นมาเป็น30บิ๊กแล้วก็เล่น3คนต่ออีกยาวนานเหมือนกันค่ะแล้วก็ชิปสลับกันไปสลับกันมาพยายามจะเล่นโพสต์ท็อปเพราะว่ารู้สึกว่าพอเขาไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือน aggressive เข้าสู้แล้วก็ค่อยๆต่อชิปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆเทคพอร์ตเล็กพอร์ตน้อยมาจนกลับมานำได้อีกครั้งค่ะแล้วก็แฮนด์สุดท้ายก็คือแอนดี้น่าจะมีประมาณ 14-15 บิ๊กแอนดี้แจมมาด้วยคิง6ออฟค่ะแล้วเรามีคิงแจ็คออฟพอดีแล้วก็ให้ดีลเลอร์นับสแต็กเพื่อความชัวร์แล้วเราก็ขอเป็นแฮนด์ที่ได้แชมป์ค่ะมีคนบอกว่าปีนี้ไม่ใช่ปีม้าไฟนะคะแต่เป็นปีม้านาวค่ะก็ขอบคุณนะคะแล้วก็จะพยายามทำให้เต็มที่ค่ะ Unfortunate that I wasn't able to get first, but still very grateful for this opportunity to make it to the final table and get second. And yeah, so can't complain. She played great, and honestly, I didn't really have a good grasp of how she was playing, like her ranges, and even though we played a very long 3-hour match, but I think she mixed it up really well because I couldn't get a good grasp on her strategy, and that really leaned in her favor heads up. Yeah.